ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมใน PaciFic ทีวีนะครับวันนี้ก็อยู่กับแมวหน้าตางูตัวหนึ่งเนี่ยดูหน้าไอแมวตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับนี่ครับเห็นตรงนี้ไหมครับเวลาจิ้มชอบกระโดดเกาโอ้โหเลิกเล่นซึ่งมันเป็นแมวใครผมก็ไม่รู้นะมาอยู่บ้านผมให้ข้าวกินมันก็อยู่นี่เลยวันนี้ก็ทักทายกับมือครับผมโอ้ไม่ใช่มือนี่ก็ถ่ายจากมือถือหน้าตาโง่ๆรุ่นหนึ่งที่ไม่มีกรอบตกพื้นยังบ่อยนะครับฟิล์มก็ใช้ยากแล้วก็อยู่กับเราเองครับขาแข้งแล้วก็กางเกงก็ไม่เกี่ยวเล่นต่อว่าไม่เห็นไปเว้ยดูหน้ามันก้มหน้าหนีเจ๊สังแฟดมาท้องด้วยนะเพิ่งรู้จับดกมันส่งตุดแมวโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็น่าจะแคสเกมแล้วนะวันนี้ผมจะมาประกาศนิดนึงว่าช่องผมเนี่ยจะมี2 ช่องมีช่องในมือถือกับช่องในคอมพิวเตอร์แต่ว่าคอมตอนนี้ผมยังใช้ไม่ได้ครับแต่ผมจะให้ดูคอมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับคอมหน้าตางูนี่ครับที่มีนี่ครับผมถอดสายครับเพราะมันเสียนะครับคอมนี่ก็ CPU นะงูเป็นคีย์บอร์ดที่มีปุ่มดึกดีเดี๋ยวฟินเต็มเลยไม่ช่างมันโอเคไม่ช่างมันเลยครับอันนั้นแมวต่อก็กลับมาเจอกับหน้าตาแมวงูตัวหนึ่งนี่ชอบไปเกาคางอะไรเกาตึงดิ้งโด่งดีใช่ได้พอเราเกาแรงๆปุ๊บมันก็จะล้มโดยอัตโนมัติเอายืนโอเคพอนอนมาโอเคลงบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนไอแมววินบ๊ายบายมือข้างนี้นะเฮ้ยไม่ใช่เล่นบ๊ายบายย่าวัดเดอร์ฟักมันชูนิ้วกลางได้ปะวะโอเคครับลาก่อนครับถ้าชอบอย่ากดไลค์นะ